1, 2, 3, 4.โอเคพอไหวนะก็มาแบ่งปันกันฟังกันแล้วกันนะคะดีเก็บไว้คนเดียวก็จะได้ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะคะขอบคุณมากๆที่แวะมาฟังกันนะคะ Raindrops keep falling on my head แล้วพี่เจสกับพี่บอยก็จะกลับมาพบกันอีกนะคะวันนี้ก็ฟังคนเดียวไปก่อนนะอาจจะโล่งๆนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะบ๊ายบายแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ